AI อาจไม่ทำให้คุณตกงานพรุ่งนี้แต่ถ้ารายได้สะดุดเพียง6เดือนขณะที่ค่างวดบ้านรถและครอบครัวยังเดินต่อชีวิตคุณอาจไม่มีพื้นที่ให้เรียนรู้ใหม่เลยครับปัญหาจึงไม่ใช่ AI จะมาเมื่อไหร่แต่คือหนี้ของคุณจะรอได้กี่เดือนก่อนที่ความกลัวจะบังคับให้คุณรับงานอะไรก็ได้และตอนนั้นคุณไม่ได้เลือกอาชีพแล้วคุณกำลังหนีการขาดเงินสดคนวัย30หลายคนยังคิดว่าตราบใดที่บริษัทจ่ายเงินเดือนตรงเวลางานของตัวเองก็ยังปลอดภัยแต่ตลาดไม่ได้รอให้คุณพร้อมเพราะเครื่องมือ AI เปลี่ยนมูลค่างานเงียบกว่าการปลดคนงานบางตำแหน่งไม่ได้หายไปทันทีมันถูกลดจำนวนคนลดงบและเพิ่มเป้าหมายคนที่อยู่รอดจึงต้องทำงานเท่าเดิมด้วยคนน้อยลงนี่คือเหตุผลที่คำว่าตกงานเพราะ AI ไม่ได้เริ่มต้นในวันถูกไล่ออกคลิปนี้จะพาคุณดู7ระเบิดเวลาที่เชื่อมหนี้ภาระครอบครัวและทักษะงานเข้าด้วยกันเพื่อให้คุณสร้างทางเลือกก่อนถูกบีบจนเหลือทางเดียวเราไม่ได้คุยกันเพื่อให้คุณกลัว AI แต่เพื่อให้คุณคุมความเสี่ยงของชีวิตได้จริงถ้าคุณเพิ่งเข้ามาติดตาม Money Control คือพื้นที่ของคนที่ไม่ยอมให้เงินเดือนหนี้และเกมงานคุมชีวิตแทนตัวเองกดกระดิ่งไว้ตอนนี้เพราะคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตหลายคนไม่มีสิทธิ์พลาดสัญญาณเตือนที่อาจซื้อเวลาให้ครอบครัวได้ครับมีหนึ่งข้อท้ายคลิปที่สำคัญกว่าทุกข้อและคนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อว่ามันกำลังหายไปจากชีวิตตัวเองทุกวันเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ที่สุดก่อนค่างวดที่ไม่เคยสนใจว่าทักษะคุณยังมีราคาอยู่หรือไม่คุณจ่ายมันตรงเวลาแต่คุณเคยถามหรือไม่ว่าถ้าเงินเดือนหยุดเดินมันจะรอคุณกี่วันระเบิดเวลาที่1ค่างวดตายตัวครับลองนึกถึงพนักงานวัย35คนหนึ่งเขามีค่างวดบ้านค่างวดรถและบัตรเครดิตรวมกันกินเงินเดือนก่อนเขาจะได้ใช้ชีวิตจริงเสียอีกทุกสิ้นเดือนเขายังจ่ายไหวจึงเข้าใจผิดว่าสถานะการเงินตัวเองมั่นคงแต่ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้วัดจากคุณยังจ่ายไหวในเดือนนี้มันวัดจากคุณยังมีอำนาจเลือกหรือไม่เมื่อรายได้ลดลงโดยที่รายจ่ายไม่ลดตามค่างวดคือสัญญาที่เซ็นกับอนาคตในวันที่คุณยังเชื่อว่าอาชีพจะเหมือนเดิม AI ไม่จำเป็นต้องแทนที่คุณ 100%แค่ทำให้ทีมเดิมใช้คนลดลงได้หรือทำให้บริษัทเห็นว่างาน3คนเหลือคนเดียวที่ใช้เครื่องมือเป็นก็พอแล้วมูลค่าของทักษะลดลงได้เร็วแต่นี่ไม่เคยลดตามความนิยมของตำแหน่งงานกลไกนี้เรียกว่า Fixed Cost Pressure เมื่อรายจ่ายตายตัวสูงสมองจะเข้าสู่โหมดป้องกันตัวคุณจะเลือกความแน่นอนระยะสั้นแม้รู้ว่างานเดิมกำลังเปราะบางขึ้นทุกเดือนเพราะสมองมองค่างวดปลายเดือนเป็นภัยตรงหน้าแต่ไม่เห็นทักษะล้าสมัยเป็นภัยที่กำลังไล่หลังคนส่วนใหญ่จึงไม่ได้หยุดเรียนรู้เพราะขี้เกียจเขาหยุดเพราะทุกบาทมีเจ้าของรออยู่แล้วค่าใช้จ่ายตายตัวทำให้เวลาและเงินกลายเป็นทรัพยากรที่ไม่เหลือสำหรับการเปลี่ยนเกมนี่ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคลแต่มันคือโครงสร้างที่ทำให้คนมีภาระต่อรองได้น้อยลงสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ลาออกไปเรียนทันทีอย่าฟังคำแนะนำโลกสวยแบบนั้นเริ่มจากทำ stress test แบบตรงไปตรงมาจดว่ารายจ่ายจำเป็นขั้นต่ำของคุณต่อเดือนเท่าไหร่แล้วถามตัวเองว่าถ้ารายได้หายไป 30% คุณจะตัดอะไรได้ภายใน7วันแยกค่างวดที่ทำให้คุณมีที่อยู่หรือทำงานได้ออกจากค่างวดที่ซื้อภาพลักษณ์เพราะรถที่แพงเกินความจำเป็นหรือบัตรเครดิตที่ใช้ซื้อการยอมรับกำลังเปลี่ยนคุณให้เป็นแรงงานที่ไม่มีสิทธิ์เสี่ยงคุณไม่จำเป็นต้องจนเพื่อเตรียมตัวแต่ต้องหยุดทำเหมือนรายได้ของคุณมีประกันตลอดชีวิตค่างวดที่สูงไม่ได้แค่ดูดเงินมันดูดความกล้าหาญในการเปลี่ยนทักษะด้วยและเมื่อคุณไม่มีพื้นที่หายใจงานเดิมจะดูปลอดภัยกว่าความจริงเสมอครับแต่กับดักที่เงียบกว่านั้นคือบางคนไม่มีหนี้หนักเลยแต่ก็ยังใกล้ถูกแทนที่เพราะเขาเชื่อว่างานที่ยังยุ่งแปลว่าความสามารถยังมีค่าความยุ่งไม่ใช่หลักฐานของอนาคตมันอาจเป็นแค่เสียงกลบระเบิดลูกถัดไปงานยังไหลเข้ามาหัวหน้ายังเรียกใช้คุณทุกวันแต่สิ่งที่ตลาดกำลังซื้ออาจเปลี่ยนไปแล้วระเบิดเวลาที่2ทักษะที่ไม่ได้อัปเดตครับมีคนทำงานเอกสารคนหนึ่งเขาเก่งมากในการสรุปรายงานจัดข้อมูลและเขียนอีเมลทุกวันงานเต็มจนไม่มีเวลาหายใจเขาจึงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้แต่เมื่อ AI ทำงานร่างสรุปและค้นข้อมูลได้เร็วขึ้นงานเดิมของเขาไม่ได้หายมันถูกลดราคาลงนี่คือกับดักของ Busy Illusion สมองตีความเหนื่อยเป็นความก้าวหน้ายิ่งงานเข้ามามากคุณยิ่งคิดว่าตัวเองมีคุณค่า
ทั้งที่บางครั้งบริษัทแค่กำลังรีดงานเก่าก่อนจะออกแบบกระบวนการใหม่ที่ใช้คนน้อยกว่าความยุ่งจึงเหมือนเครื่องยนต์ที่เสียงดังแต่ไม่มีใครบอกคุณว่ามันกำลังถูกเปลี่ยนทั้งคันรายงานเรื่องอนาคตของงานจากหลายองค์กรชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่างานที่เป็นกิจวัตรโดยเฉพาะการเขียนสรุปวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานและประสานงานซ้ำๆกำลังเปลี่ยนรูปเร็วประเด็นไม่ใช่ว่า AI ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกด้านแต่คือคนที่ใช้ AI ได้กำลังทำงานประเภทเดิมได้เร็วกว่าคนสองคนอาจอยู่ตำแหน่งเดียวกันคนแรกทำรายงานจากศูนย์ทุกครั้งคนที่2ใช้ AI ร่างโครงตรวจข้อผิดพลาดแล้วเอาเวลาที่เหลือไปคุยกับลูกค้าและตัดสินใจคนที่2ไม่ได้ชนะเพราะพิมพ์เร็วกว่าเขาชนะเพราะย้ายตัวเองจากคนผลิตงานไปเป็นคนคุมคุณภาพและผลลัพธ์นี่คือเส้นแบ่งสำคัญอย่าถามว่า AI แทนงานคุณได้ไหมให้ถามว่างานส่วนไหนของคุณเป็น commodity งานที่ใครก็ทำซ้ำได้ด้วยคู่มือข้อมูลและเวลาเพราะงานแบบนั้นจะถูกบีบราคาเสมอไม่ว่าจะถูกแทนด้วย AI หรือคนที่ใช้ AI เป็นทำออดิตทักษะเดือนละครั้งแบ่งงานออกเป็น3กองในกระดาษแผ่นเดียวกองแรกงานที่ AI ช่วยให้เร็วขึ้นกองที่2งานที่ต้องใช้การตัดสินใจและบริบทกองสุดท้ายงานที่คุณยังไม่มีใครแทนได้เพราะความสัมพันธ์หรือความเชี่ยวชาญจากนั้นอย่าเรียนทุกอย่างให้เลือก1งานในกองแรกและออกแบบวิธีทำใหม่ภายใน30วันถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ตอบตัวเองให้ตรงที่สุด1คำงานของคุณตอนนี้คือสร้างหรือทำซ้ำเพราะคำตอบนั้นกำลังบอกว่าคุณมีเวลาเหลือก่อนตลาดลดราคาคุณมากแค่ไหนครับและอย่าเข้าใจผิดว่าการใช้ AI เป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์เท่านั้นฝ่ายขายฝ่ายบุคคลบัญชีการตลาดและผู้จัดการล้วนมีงานบางส่วนที่ถูกเร่งด้วย AI ได้แล้วคนที่ปฏิเสธเครื่องมือเพราะกลัวมันจะมอบความได้เปรียบให้คนที่กล้าเรียนก่อนแต่ระเบิดนี้ยังเป็นเรื่องของตัวคุณคนเดียวข้อถัดไปจะขยายรัศมีความเสียหายเมื่อเงินเดือน1ก้อนไม่ได้เลี้ยงแค่ชีวิตคุณเพราะวันหนึ่งความเสี่ยงในงานอาจกลายเป็นความเสี่ยงของคนทั้งบ้านลองมองรอบโต๊ะอาหารคืนนี้มีใครบ้างที่ชีวิตพึ่งเงินเดือนของคุณถ้าคำตอบมีมากกว่า1คนคุณต้องฟังข้อนี้ให้จบระเบิดเวลาที่3รายได้ทางเดียวครับพนักงานวัย35คนเดิมไม่ได้มีแค่ค่างวดบ้านและรถเขายังช่วยค่ารักษาพ่อแม่ส่งลูกไปโรงเรียนและเป็นคนที่ครอบครัวโทรหาเสมอเมื่อมีเรื่องฉุกเฉินเงินเดือนของเขาจึงไม่ใช่แค่รายได้มันคือเสาค้ำหลังคาของหลายชีวิตปัญหาของรายได้ทางเดียวไม่ใช่คุณหาเงินได้น้อยเสมอไปปัญหาคือความเสียหายทั้งหมดถูกผูกไว้กับนายจ้างคนเดียวและทักษะชุดเดียวถ้าบริษัทลดคนปรับทีมหรือย้ายงานไปใช้ระบบใหม่ทุกคนในบ้านจะรับแรงกระแทกพร้อมกันนี่คือ concentration risk หลักเดียวกับการลงทุนที่ไม่ควรวางทุกอย่างไว้ในสินทรัพย์เดียวแต่คนจำนวนมากกลับวางชีวิตทั้งครอบครัวไว้บนเงินเดือน1ทางโดยไม่มีแผนสำรองแล้วเรียกมันว่าความมั่นคงเพราะเงินยังเข้าบัญชีทุกสิ้นเดือนโลกทุนนิยมไม่ได้ลงโทษคนขยันมันลงโทษคนที่ไม่มีอำนาจต่อรองเมื่อคุณมีรายได้ทางเดียวหัวหน้ารู้ว่าคุณออกยากคุณจึงยอมรับงานเกินขอบเขตยอมรับเงินเดือนที่ไม่โตและเลื่อนการเรียนรู้ใหม่ออกไปเพื่อรักษาเงินเดือนก้อนเดิมนี่คือเหตุผลที่ภาระครอบครัวอาจทำให้คนเก่งติดอยู่กับที่นานกว่าคนที่เก่งน้อยกว่าอย่าแปลคำว่า diversify ว่าต้องเปิดธุรกิจหรือรีบลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจทางเลือกแรกคือสร้างรายได้สำรองที่อยู่ใกล้ทักษะเดิมเช่นรับงานเฉพาะทางสอนความรู้ทำเทมเพลตหรือช่วยธุรกิจเล็กแก้ปัญหาที่คุณทำเป็นอยู่แล้วเป้าหมายแรกไม่ใช่รวยเพิ่มแต่คือพิสูจน์ว่าคุณหารายได้โดยไม่ผ่านนายจ้างหลักได้ขั้นต่อมาคือทำให้คนในบ้านเห็นตัวเลขจริงไม่ใช่เพื่อโยนความกลัวให้พวกเขาแต่เพื่อหยุดบทบาท The Bag ที่ต้องรับทุกอย่างเงียบๆคุยกันว่ารายจ่ายใดจำเป็นรายจ่ายใดเลื่อนได้และถ้ารายได้หาย3เดือนใครช่วยอะไรได้บ้างการคุยเรื่องเงินอาจอึดอัดแต่ความเงียบคือสิ่งที่ทำให้วิกฤตลุกลามคุณไม่ต้องบอกครอบครัวว่า AI กำลังจะทำลายอนาคตให้บอกความจริงที่มีประโยชน์กว่าว่าโลกงานกำลังเปลี่ยนและบ้านนี้ต้องมีแผนคนที่มีแผนไม่ได้กลัวน้อยกว่าเขาแค่ไม่ปล่อยให้ความกลัวเป็นคนตัดสินใจเราใกล้จะถึงข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแต่ก่อนถึงวันนั้นมีเรื่องโหดร้ายอีกอย่างคนที่ต้องเรียนรู้มากที่สุดมักมีเวลาน้อยที่สุดเพราะเมื่อทั้งงานและบ้านเรียกร้องพร้อมกันเวลาไม่ใช่ของฟรีอีกต่อไปครับ
คุณยังไม่ได้แพ้เพราะไม่มีเวลาคุณแพ้เมื่อยอมให้ทุกนาทีถูกจองโดยเรื่องที่ไม่เพิ่มมูลค่าให้ชีวิตคุณหลังเลิกงานคุณอาจกลับถึงบ้านเกือบ2 ทุ่มกินข้าวดูแลลูกตอบข้อความครอบครัวพอมีเวลาว่างสมองก็เหลือพลังแค่ไถมือถือแล้วคุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ตอนชีวิตพร้อมกว่านี้แต่ชีวิตวัย30ไม่มีวันว่างให้คุณแบบนั้นคุณต้องสร้างเวลาก่อนที่ตลาดงานจะบังคับให้มีเวลาเพราะตอนนั้นเวลาว่างจะมาพร้อมเงินเดือนที่หายไประเบิดเวลาที่ 4ไม่มีเวลาเรียนรู้ครับพนักงานวัย35คนเดิมกลับถึงบ้านดึกเขาเปิดคอร์สสอนใช้ AI ไว้ในมือถือแต่ดูได้ไม่ถึง10 นาทีก็ต้องลุกไปอาบน้ำเตรียมของให้ลูกแล้วตอบงานที่หัวหน้าส่งมาคอร์สไม่ได้ยากเกินไปชีวิตเขาต่างหากที่ไม่มีช่องว่างให้เริ่มนี่คือกับดักที่โหดร้ายของการรีสกิลคนที่งานยังมั่นคงพอมักมีเงินและเวลาสะสมทักษะแต่คนที่เริ่มถูกงานบีบกลับถูกบีบทั้งเวลาและพลังสมองพอเหนื่อยสมองจะเลือกสิ่งที่ให้โดปามีนเร็วเช่นคลิปสั้นเกมข่าวหรือการนอนหนีความจริงนี่ไม่ใช่ความขี้เกียจล้วนๆแต่มันคือสมองที่กำลังประหยัดพลังงานหลังถูกใช้มาทั้งวันปัญหาคือ AI ไม่ได้รอให้คุณพักหายเหนื่อยเครื่องมือใหม่ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆบริษัทเริ่มทดลองใช้กับงานเล็กก่อนจากนั้นลดจำนวนคนที่ต้องทำงานเดิมแล้วค่อยย้ายมาตรฐานใหม่ไปทั้งทีมคนที่รอให้บริษัทประกาศชัดเจนมักรู้ตัวตอนประตูเริ่มปิดแล้วลองดูพนักงานฝ่ายเอกสารในองค์กรหนึ่งเมื่อก่อนเขาต้องรวบรวมข้อมูลทำรายงานสรุปการประชุมและตอบอีเมลซ้ำๆทุกวันพอทีมเริ่มใช้ AI ช่วยร่างและจัดข้อมูลงานที่เคยกินเวลา3 วันเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงคนที่เรียนรู้เครื่องมือกลายเป็นคนคุมคุณภาพส่วนคนที่ทำแบบเดิมกลายเป็นต้นทุนที่ถูกตั้งคำถามอย่าเข้าใจผิดว่าทางรอดคือเรียนทุกอย่างคนที่ตื่นกลัวมักซื้อคอร์ส5 คอร์สเปิดไว้เต็มเครื่องแต่ไม่เปลี่ยนงานจริงแม้แต่งานเดียวนั่นคือ information hoarding สะสมความรู้เพื่อให้รู้สึกปลอดภัยแต่ไม่ยอมแปลงความรู้เป็นผลงานที่ตลาดมองเห็นความรู้ที่ยังไม่ถูกใช้ไม่ได้เพิ่มอำนาจต่อรองให้คุณแม้แต่นิดเดียววิธีที่ฉลาดกว่าคือเลือก1 งานซ้ำงานที่คุณทำทุกสัปดาห์และกินเวลามากเช่นสรุปรายงานทำสไลด์วิเคราะห์ข้อมูลตอบลูกค้าหรือจัดเอกสารแล้วทดลองใช้ AI กับงานนั้นกำหนดเวลา45 นาที3 วันต่อสัปดาห์เป้าหมายไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่คือลดเวลางานเดิมและสร้างหลักฐานว่าคุณทำงานได้มากขึ้นถ้าคุณมีเวลาวันละ20 นาทีอย่าดูถูก20 นาทีนั้นปัญหาไม่ใช่เวลาน้อยแต่คือเวลาน้อยถูกแจกให้ทุกคนยกเว้นอนาคตของตัวเองตัด1 กิจกรรมที่กินพลังโดยไม่คืนมูลค่าแล้วล็อกเวลานั้นไว้เหมือนค่างวดที่ต้องจ่ายเพราะทักษะใหม่ไม่เกิดจากแรงบันดาลใจมันเกิดจากการกันพื้นที่ให้มันอยู่รอดผมไม่ได้บอกให้คุณอดนอนหรือทิ้งครอบครัวเพื่อไปวิ่งตามเทคโนโลยีแต่คุณต้องยอมรับว่าการไม่มีระบบเรียนรู้คือการยอมให้ตลาดเป็นคนกำหนดมูลค่าของคุณฝ่ายเดียวคนที่มีภาระยิ่งต้องเรียนแบบเล็กแต่ต้องเรียนต่อเนื่องคุณไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าใครแค่ต้องไม่ยืนอยู่ที่เดิมถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ตอบตัวเองให้ตรงครับใน7 วันที่ผ่านมาคุณให้เวลากับทักษะอนาคตกี่นาทีพิมพ์เป็นตัวเลขเดียวก็พอไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้แต่เพื่อให้คุณหยุดโกหกปฏิทินของตัวเองเวลาไม่เคยหายไปไหนมันแค่ถูกใช้เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่เคยตรวจบัญชีและเมื่อคุณไม่มีเวลาเตรียมตัวการเปลี่ยนงานจะไม่ใช่กลยุทธ์อีกต่อไปมันจะกลายเป็นการหนีตายแต่หลายคนยังเชื่อว่ายังไม่ต้องรีบตราบใดที่หัวหน้ายังชมและเงินเดือนยังเข้าความเชื่อนี้แหละครับที่กำลังพาคุณไปรอวันเดียวกับคนอื่นมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนเริ่มยื่นใบสมัครพร้อมกันและตอนนั้นตลาดไม่ได้ถามว่าคุณพร้อมหรือไม่มันถามแค่ว่าคุณต่างจากคนอื่นตรงไหนระเบิดเวลาที่ 5 รอย้ายงานตอนสายครับภาพที่อันตรายที่สุดในออฟฟิศไม่ใช่วันที่คุณได้รับอีเมลเลิกจ้างแต่คือวันที่คุณรู้ว่าบริษัทกำลังลดงบแล้วปลอบตัวเองว่าคงไม่ถึงตาเราคุณไม่ได้กำลังซื้อความมั่นคงคุณกำลังซื้อเวลาเพิ่มให้ความเสี่ยงโตขึ้นองค์กรไม่ได้ลดคนเพราะเกลียดพนักงานมันลดคนเพราะต้นทุนรายได้และแรงกดดันจากคู่แข่งเมื่อ AI ทำให้งานบางส่วนเสร็จเร็วขึ้นผู้บริหารจะถามทันทีว่างานเท่าเดิมต้องใช้คนเท่าเดิมหรือไม่นี่คือ productivity pressure แรงกดดันที่ทำให้ตำแหน่งเดิมต้องพิสูจน์มูลค่าใหม่และคนที่ไม่เคยอัปเดตพอร์ตงานจะอธิบายมูลค่าตัวเองไม่ทัน
บริษัทโคแดกเคยเป็นชื่อที่แข็งแรงมากแต่สิ่งที่ทำลายมันไม่ใช่เพราะไม่มีคนเก่งปัญหาคือธุรกิจหลักผูกคุณค่ากับโลกเดิมแม้เทคโนโลยีดิจิทัลกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้าความสำเร็จในอดีตทำให้การเปลี่ยนช้ากว่าความจริงในชีวิตการทำงานคุณก็เสี่ยงแบบเดียวกันถ้าคุณใช้ผลงานเมื่อ5 ปีก่อนเป็นเหตุผลว่าตัวเองยังปลอดภัยคนส่วนใหญ่เริ่มหางานหลังจากเกิดเหตุหลังโบนัสถูกตัดหลังทีมถูกยุบหลังมีคนถูกปลดหรือหลังงานเริ่มเงียบผลคือคนจำนวนมากที่ทักษะคล้ายกันพุ่งเข้าสู่ตลาดในเวลาเดียวกันคุณไม่ได้แข่งขันกับคนว่างงานธรรมดาแต่แข่งขันกับคนที่ถูกบีบให้เอาจริงพร้อมกันนี่คือ supply shock ของแรงงานเมื่อผู้สมัครมากขึ้นนายจ้างมีอำนาจต่อรองมากขึ้นบริษัทสามารถเลือกคนที่มีทักษะใหม่กว่าหรือกดเงินเดือนเพราะรู้ว่าคนจำนวนมากไม่มีเวลารอสำหรับวัย30ที่มีค่างวดนี่คือจุดที่ความกลัวเริ่มแพงเพราะคุณอาจรับงานที่ไม่เหมาะเพียงเพราะบัญชีไม่มีพื้นที่ให้เลือกวิธีป้องกันคืออย่ารอให้ต้องย้ายเริ่มทำ Career Audit ทุก90 วันถามตัวเอง3 เรื่องงานของเราส่วนไหนถูกทำซ้ำส่วนไหน AI ช่วยได้และส่วนไหนต้องใช้การตัดสินใจของมนุษย์จากนั้นอัปเดตผลงานให้เห็นผลลัพธ์ไม่ใช่แค่หน้าที่นายจ้างไม่ได้จ้างคุณเพราะคุณยุ่งเขาจ้างคุณเพราะคุณสร้างผลลัพธ์ที่เขาต้องการอย่ารอให้ตำแหน่งว่างจึงสร้างคอนเนคชั่นคุยกับคนในวงการเข้ากลุ่มวิชาชีพติดตามบริษัทที่ใช้ทักษะของคุณในรูปแบบใหม่คุณไม่ต้องประกาศว่ากำลังหางานแค่ต้องรู้ว่าตลาดกำลังซื้ออะไรและใครกำลังต้องการคนเครือข่ายที่สร้างก่อนวิกฤตคือสะพานแต่เครือข่ายที่สร้างหลังวิกฤตมักเป็นแค่คิวรอและอย่าตีความการย้ายงานว่าเป็นการทรยศบริษัทบริหารความเสี่ยงของบริษัททุกไตรมาสคุณก็ควรบริหารความเสี่ยงของชีวิตตัวเองเช่นกันความภักดีที่ไม่มีทางเลือกไม่ใช่คุณธรรมมันคือการยอมแพ้แบบดูดีคุณไม่จำเป็นต้องลาออกแต่ต้องอยู่ในจุดที่ลาออกได้ถ้าจำเป็นเมื่อรายได้ยังไหลคุณมีสิทธิ์เลือกเมื่อรายได้ขาดคุณมักเหลือสิทธิ์แค่ยอมรับนี่คือความต่างระหว่างการย้ายงานเชิงกลยุทธ์กับการถูกตลาดล่าไปตามแรงเฉื่อยแต่ต่อให้คุณมีทักษะและมีทางเลือกก็ยังมีระเบิดอีกลูกที่ทำให้คนพังได้เร็วมากมันไม่ระเบิดตอนตกงานเต็มตัวมันระเบิดทันทีที่เงินเดือนช้าไปเพียงเดือนเดียวระเบิดเวลาที่6เครดิตและสภาพคล่องครับคุณอาจคิดว่าปัญหาใหญ่ของการตกงานเพราะ AI คือการไม่มีเงินเดือนแต่ในความจริงปัญหาแรกมักเกิดก่อนหน้านั้นคือวันที่บัตรเครดิตถึงกำหนดค่างวดรถตัดบัญชีและค่ารักษาพยาบาลเข้ามาพร้อมกันรายได้สะดุดเล็กน้อยอาจเปลี่ยนปัญหาอาชีพให้กลายเป็นปัญหาดอกเบี้ยทันทีพนักงานวัย35คนเดิมมีค่างวด3ก้อนบ้านรถและบัตรเครดิตที่ใช้หมุนค่าใช้จ่ายวันที่เงินเดือนขาดเขาไม่ได้มีเวลาเลือกงานเขาต้องหาเงินก้อนแรกให้ทันรอบตัดและเริ่มใช้เครดิตซื้อเวลาเพิ่มแต่เครดิตไม่ได้ซื้อเวลาให้ฟรีมันเอาอำนาจต่อรองของอนาคตไปเป็นดอกเบี้ยนี่คือ liquidity risk ความเสี่ยงจากการไม่มีเงินสดพอรับแรงกระแทกระยะสั้นคนอาจมีทรัพย์สินมีรถมีบ้านแต่ถ้าเงินสดไม่พอจ่ายภาระเดือนนี้เขายังถูกบังคับให้ตัดสินใจจากความกลัวเหมือนคนมีบ้านอยู่กลางพายุแต่ไม่มีประตูให้ปิดทรัพย์สินระยะยาวไม่ได้ช่วยคุณหากค่าใช้จ่ายระยะสั้นกำลังไล่กัดข้อเท้ากลไกนี้อันตรายเพราะมนุษย์มี present bias เราให้ความสำคัญกับความเจ็บตรงหน้ามากกว่าอนาคตพอเงินขาดมือคุณจะรับงานที่ต่ำกว่ามูลค่าถอนเงินลงทุนผิดจังหวะหรือก่อหนี้ใหม่ไม่ใช่เพราะคุณไม่ฉลาดแต่เพราะสมองถูกบังคับให้รอดวันนี้คนที่ไม่มีสภาพคล่องจึงไม่ได้ขาดเงินอย่างเดียวเขาขาดสิทธิ์คิดระยะยาวทางออกไม่ใช่เอาเงินทุกบาทไปกองไว้และไม่ใช่หยุดจ่ายหนี้ตามอารมณ์สิ่งที่ต้องทำคือแยกบัญชีความอยู่รอดคำนวณรายจ่ายจำเป็นจริงของบ้านเช่นอาหารค่าเดินทางค่างวดขั้นต่ำค่ายาและค่าใช้จ่ายลูกตัวเลขนี้คือรันเวย์ของคุณไม่ใช่เงินออมเพื่อความสบายแต่คือระยะทางก่อนชีวิตถูกบีบจากนั้นดูว่าเงินสำรองที่เข้าถึงได้รับรายจ่ายจำเป็นได้กี่เดือนไม่ต้องหลอกตัวเองด้วยวงเงินบัตรหรือทรัพย์สินที่ขายยากในเวลาคับขันถ้าคำตอบคือไม่ถึง3 เดือนอย่าตกใจให้มองมันเป็นสัญญาณเตือนเพราะสิ่งที่วัดได้คือสิ่งที่คุณเริ่มป้องกันได้อีกเรื่องที่ต้องทำคือรู้เงื่อนไขเครดิตของตัวเองวันตัดรอบอัตราดอกเบี้ยภาระขั้นต่ำและค่าใช้จ่ายที่ยกเลิกหรือเลื่อนได้จริง
ความรู้พวกนี้ไม่ใช่ความหมกมุ่นเรื่องเงินมันคือคู่มือฉุกเฉินของคนที่มีคนทั้งบ้านพึ่งรายได้อย่ารอให้บัญชีติดลบแล้วค่อยเปิดดูรายละเอียดที่ควรรู้ตั้งแต่วันนี้ถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังบอกว่างานยังดีอยู่ไม่ต้องคิดเรื่องเงินสำรองหรอกส่งคลิปนี้ให้เขาครับไม่ใช่เพื่อทำให้เขากลัว AI แต่เพื่อให้เขาเห็นว่าความมั่นคงที่ไม่มีสภาพคล่องอาจหายไปเร็วกว่าที่คิดเงินสำรองไม่ได้ทำให้ AI หยุดเปลี่ยนโลกแต่มันทำให้คุณไม่ต้องยอมขายอนาคตเพราะความกลัวของเดือนนี้และเมื่อคุณมีเวลาหายใจคุณจึงมีสิทธิ์เลือกทิศทางแต่สิ่งสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทำไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าควรทำอะไรพวกเขารู้ทุกอย่างแล้วแค่ยังไม่ยอมสร้างทางเลือกให้ชีวิตตัวเองระเบิดเวลาที่ 7 ไม่สร้างทางเลือกครับระเบิดลูกสุดท้ายไม่ได้อยู่ใน AI ไม่ได้อยู่ในหัวหน้าหรือเศรษฐกิจมันอยู่ในประโยคที่คนวัย 30 พูดกับตัวเองบ่อยที่สุดตอนนี้ยังไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยทำประโยคนี้ฟังดูปลอดภัยแต่ถ้าพูดซ้ำหลายปีมันจะกลายเป็นคำสั่งให้ชีวิตหยุดนิ่งคนจำนวนมากคิดว่าทางเลือกคือการลาออกเปิดธุรกิจหรือมีเงินก้อนใหญ่ความจริงทางเลือกเริ่มจากสิ่งเล็กกว่านั้นคือมีทักษะที่ขายได้มากกว่า1รูปแบบมีคนรู้จักนอกบริษัทและมีเงินพอให้ปฏิเสธข้อเสนอแย่ๆทางเลือกไม่ใช่ประตูบานเดียวมันคือทางออกหลายช่องที่คุณสร้างไว้ก่อนอาคารเริ่มไฟไหม้ใน3ก๊กซูมาอี้อยู่รอดไม่ใช่เพราะโชคเขาไม่ได้เปิดไพ่ทุกใบในวันที่ยังไม่ถึงเวลาเขาสะสมกำลังอ่านจังหวะและรักษาตัวเองจนวันที่โครงสร้างอำนาจเปิดช่องเขาจึงมีแรงพอจะขยับบทเรียนไม่ใช่ให้คุณเล่นการเมืองสกปรกแต่ให้เลิศเอาชีวิตทั้งหมดไปฝากกับจังหวะของคนอื่นสำหรับโลกงานวันนี้พอร์ตทักษะต้องมี3ชั้นแรกคือ core skill งานหลักที่คุณทำเลินอยู่ชั้นที่2คือ AI leverage เครื่องมือที่ทำให้คุณเร็วขึ้นชั้นสุดท้ายคือ human judgment การตัดสินใจการสื่อสารการเจรจาและการมองปัญหาที่ข้อมูลดิบตอบไม่ได้ถ้าคุณมีแค่ชั้นแรกคุณกำลังแข่งกับเครื่องมือแต่ถ้ามีครบ3ชั้นคุณใช้เครื่องมือเพิ่มมูลค่าตัวเองอย่าพยายามเป็นคนที่ AI แทนไม่ได้ทั้งหมดเพราะงานเกือบทุกงานจะถูกแบ่งใหม่ให้เป็นคนที่เข้าใจงานลึกพอจะใช้ AI ตรวจ AI และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ AI ทำไม่ได้นี่คือการย้ายจากคนผลิตงานไปเป็นคนออกแบบผลลัพธ์คนที่คุมบริบทคุมมาตรฐานและคุมการตัดสินใจยังมีที่ยืนเสมอจากนั้นสร้างทางเลือกทางรายได้ไม่ใช่ด้วยการกระโดดไปทำทุกอย่างแต่เลือก1ช่องที่เชื่อมกับงานหลักถ้าคุณทำบัญชีอาจช่วยธุรกิจเล็กวางระบบถ้าคุณขายเก่งอาจทำคู่มือหรือรับงานฝึกทีมถ้าคุณวิเคราะห์ข้อมูลได้อาจสร้างเทมเพลตที่คนอื่นใช้รายได้เสริมที่ดีไม่ใช่รายได้ที่ดูเท่แต่มันคือรายได้ที่พิสูจน์ว่าคุณไม่ถูกขังอยู่ในประตูเดียวและสร้างทางเลือกด้านเวลาเลือก1 คืนต่อสัปดาห์ที่ไม่รับงานเพิ่มไม่ใช้เพื่อพักแบบหลบโลกอย่างเดียวแต่ใช้เพื่ออัปเดตทักษะทำพอร์ตงานหรือคุยกับคนที่อยู่นอกวงเดิมของคุณกำลังจ่ายเวลานั้นเพื่อซื้ออำนาจต่อรองในอนาคตอย่ารอให้พร้อม 100% เพราะคนที่รอความพร้อมสมบูรณ์มักเริ่มในวันที่ต้นทุนสูงที่สุดเริ่มจากการทำให้ตัวเองมีหลักฐาน1ชิ้นมีรายได้สำรอง1ช่องและมีเวลาป้องกันตัว1ช่วงสิ่งเล็กที่ทำต่อเนื่องจะค่อยๆเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นโครงสร้างนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดพวกเขาคิดว่าความมั่นคงคือการเกาะงานเดิมให้นานที่สุดแต่ความมั่นคงจริงคือความสามารถในการเคลื่อนตัวเมื่อกติกาเปลี่ยนคุณย้ายได้ปรับได้และยังหาเงินได้คนที่มีทางเลือกไม่จำเป็นต้องหนีทุกครั้งเขาแค่ไม่ถูกบังคับให้ยอมโลกจะเปลี่ยนเร็วแค่ไหนก็ยากจะทำลายคนที่เตรียมทางออกไว้แล้วคุณเพิ่งเห็นแล้วว่าระเบิดเวลาไม่ได้เริ่มตอนคุณตกงานมันเริ่มตั้งแต่วันที่ข้างงวดเดินต่อแต่คุณยังคิดว่าทักษะเดิมจะเลี้ยงชีวิตได้ตลอดไประเบิดลูกแรกคือรายจ่ายตายตัวที่ไม่สนว่ามูลค่างานคุณกำลังลดลงลูกที่2คือทักษะที่ล้าสมัยโดยไม่ส่งเสียงลูกที่3คือรายได้ทางเดียวที่แบกคนทั้งบ้านลูกที่4คือเวลาที่ถูกภาระกินจนไม่เหลือให้สร้างอนาคตลูกที่5คือการรอให้วิกฤตเกิดก่อนค่อยหาทางออกแล้วต้องแข่งกับคนที่ถูกบีบพร้อมกันลูกที่6คือเครดิตและสภาพคล่องเมื่อเงินขาดมือความกลัวจะบังคับให้คุณขายอนาคตและลูกสุดท้ายคือการไม่สร้างทางเลือกยอมให้บริษัทเดียวทักษะเดียวและรายได้ทางเดียวเป็นคนตัดสินชะตาของคุณทั้งหมดวันนี้คุณยังมีสิทธิ์สร้างพื้นที่หายใจก่อนที่โลกจะสร้างมันให้ด้วยวิธีที่โหดกว่าถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นว่าความมั่นคงของตัวเองยังผูกกับเงินเดือนก้อนเดียวกดบันทึกคลิปนี้ไว้ครับวันที่คุณเริ่มวางเงินสำรองเวลาเรียนรู้และพอร์ตทักษะ
คุณจะต้องกลับมาตรวจ7ระเบิดนี้อีกครั้งคุณเห็นระเบิดแล้วแต่การเห็นยังไม่พอคุณต้องรู้ว่าจะจัดพอร์ตทักษะอย่างไรให้ AI กลายเป็น leverage แทนที่จะเป็นคู่แข่งคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูวิธีใช้ AI เพิ่มมูลค่าในงานก่อนที่ตำแหน่งเดิมจะถูกลดคุณค่าลงคนที่รอให้ชีวิตบีบจนเปลี่ยนมักต้องจ่ายค่าเปลี่ยนแพงกว่าคนที่เริ่มตอนยังมีทางเลือกและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ